สายๆที่ชายหาดกระตาน้อยวันนี้คลื่นลมแรงมากนั่งตกปลาไม่รู้ได้ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกนะเหมือนฝนจะตกก็คือมีลิงปลาเยอะลิงมองไทยเดินลมแรงมากออกเย็นฝนตกแล้วที่เข้ามือเช้าที่หาดกระตาน้อยก็